สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้กำลังฮอตออกอีกคลิปหนึ่งเลยนะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องวิธีการปรับความละเอียดของการบดกาแฟนะครับมีหลายท่านที่สงสัยกันมาว่าเรามีเครื่องชงดีๆเนี่ยเรามีเครื่องบดเรามีกาแฟดีๆความละเอียดของการบดเนี่ยมีผลกับรสชาติไหมอันนี้ตอบได้เลยครับว่ามีผลกับรสชาติอย่างตรงๆเลยนะครับการที่เราจะชงกาแฟออกมาให้ได้ดีนั้นนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจว่าเราจะบดกาแฟให้ละเอียดได้ระดับไหนมันถึงจะได้รสกาแฟที่เราต้องการนะครับนะทีนี้เบื้องต้นเนี่ยโดยปกติเวลาที่เราไปซื้อนะฮะเครื่องบดกาแฟทุกชนิดทุกยี่ห้อเนี่ยผมอยากแนะนำให้ทุกท่านนะครับให้คนขายเนี่ยนะลองเปิดนะฮะสอนวิธีการถอดทำความสะอาดอย่างเช่นนะฮะถ้าจะทำความสะอาดเครื่องบดตัวนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะกดคลายล็อกแล้วก็หมุนหมุนตัวโถเนี่ยออกมาเพื่อทำความสะอาดนะนี่นะครับออกมาอย่างนี้ก็หมุนอย่างนี้เลยนะครับนี่ผมทำให้ดูเราก็จะเห็นความอุปกรณ์ข้างในมันเนี่ยนะฮะเฟืองบดบนเฟืองบดล่างผงกาแฟเม็ดกาแฟมันจะบดอยู่ในห้องนี้แหละครับนะฮะ1 เดือนทำ1 ครั้งก็ได้หรือเดือนหนึ่งทำ2 ครั้งก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าตั้งแต่เป็นเครื่องบดแล้วไม่เคยทำความสะอาดเลยอันนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับทำความสะอาดบ่อยแค่ไหนคุณก็จะได้กาแฟที่มีกลิ่นรสหอมละมุนเมื่อนั้นแหละครับนะฮะเนี่ยคุณถอดออกมาได้อย่างนี้แล้วนะครับแล้วเวลาคุณใส่เข้าไปเนี่ยก็ง่ายๆคุณถอดมาไงคุณก็ใส่กลับเข้าไปอย่างนั้นเลยนะฮะหมุนดีๆนะครับถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่เกลียวนี่อย่าฝืนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเกลียวมันล้มนะครับทีนี้เราก็หมุนเข้าไปพอหมุนเข้าไปปั๊บทีนี้สิ่งที่มันจะตามมาก็คือว่าคุณจะบดกาแฟให้ละเอียดแค่ไหนเห็นไหมฮะพอหมุนเข้าไปแล้วเนี่ยบดกาแฟออกมาอย่างเงี้ยนี่นะเนี่ยเราจะได้ผงกาแฟออกมาอย่างนี้ดูนะครับผงกาแฟขนาดนี้หยาบหรือละเอียดเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบในการบดให้ท่านดูนะครับเบื้องต้นผมจะตัดบดออกมานิดนึงก่อนนะครับผมจะบดออกมานิดนึงก่อนนะเห็นไหมฮะมันกาแฟออกมาอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็เอาออกมาเราต้องการผงกาแฟเนี่ยนะครับลองเอามือจับเอาบี้ดูอย่างนี้นะครับเราต้องการผงกาแฟที่ให้ความรู้สึกของการจับนิ่มมือเล็กน้อยไม่ละเอียดจนเป็นแป้งแต่ก็ไม่ใช่หยาบจนเป็นทรายฉาบปูนนะครับทีนี้พอเราได้ในระดับที่ใกล้เคียงแล้วเราก็จะทำการเอามาทดลองชงกาแฟเพื่อดูลักษณะการไหลของน้ำดูเช่นเดี๋ยวผมจะบดในระดับเนี้ยนะอันแรกเนี่ยให้ท่านดูแล้วจะลองชงให้ท่านดูนะฮะว่าน้ำกาแฟจะไหลออกมาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นต้องขอเรียนทุกท่านว่าเรามีค่ามาตรฐานนะครับเรามีค่ามาตรฐานอ้างอิงว่าถ้าคุณจะบดกาแฟให้ได้เกณฑ์ perfect shot นั้นโดยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ตะแกรงที่มีไซส์ใหญ่ก็คือ double shot เนี่ยนะครับใส่ผงกาแฟเต็มช็อตนี้นะครับแล้วก็ชงน้ำกาแฟออกมา2 ออนนะฮะทันทีที่คุณเปิดสวิตช์ชงกาแฟให้คุณนับเลยจับเวลาเกณฑ์มาตรฐานที่อ้างอิงกันทั่วไปนะครับเราจะใช้ที่25 วินาทีสำหรับปริมาณน้ำกาแฟที่ออกมา2 ออนนะครับย้ำนะครับเอาตะแกรงดับเบิลช็อตปล่อยกาแฟออกมา2 ออนเวลาที่เหมาะสมจะอยู่25 วินาทีคุณอาจจะอยากได้กาแฟที่มีคาแรคเตอร์เข้มสุดตามสไตล์ของคุณก็อาจจะบวกไป2 วิก็ไม่มีปัญหานะครับ25 26 27อะไรประมาณเนี้ย
นะดูลักษณะการไหลของกาแฟอย่าให้มันไหลแบบขาดช่วงนะครับให้มันเป็นเส้นได้หางหนูเล็กๆออกมาแล้วมีครีมม่าที่สมบูรณ์นั่นคือคุณได้เอสเปรสโซ่ในเกณฑ์ perfect shot แต่ถ้าคุณชงออกมาแล้วน้ำกาแฟไหลโบ๊ะเร็วเลยเนี่ยแสดงว่ากาแฟของคุณเนี่ยยังหยาบเกินไปนะครับเราจะลองชงทดสอบกับความละเอียดที่เราเพิ่งประกอบบทออกมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับลองดูนะครับนี่อย่างนี้เพราะหลายคนเลยชงกาแฟมาตั้งหลายปีแล้วนะครับก็ยังปรับความละเอียดเองไม่เป็นอยู่ดีนะแล้วก็แถมเข้าไปนะครับแถมหลงเปอร์เข้าไปนะครับนี่นะแล้วก็ก่อนเอามาชงก็ปัดให้สะอาดหน่อยนะครับแล้วก็ทดสอบชงเลยเปิดกาแฟดูลักษณะกาแฟไหลนะครับถ้าเราเห็นกาแฟไหลโผล่เร็วๆเลยเนี่ยนี่แปลว่ากาแฟค่อนข้างเร็วนะครับนะฮะถือมากพอมีบ้างแต่ไม่เนียนไม่เหนียวนะฮะเพียงแค่ประมาณ15 วินาทีเท่านั้นเองคุณก็ปล่อยน้ำได้ถึง2 ออนแล้วนี่แปลว่าผงกาแฟที่บดในความละเอียดระดับนี้เนี่ยยังหยาบเกินไปเล็กน้อยนะครับเราก็จะค่อยๆปรับความละเอียดเข้าไปอีกนิดหนึ่งเครื่องบดเนี่ยทุกยี่ห้อนะครับจะมีที่ล็อกแล้วเราก็กดลงนะเวลาปรับเนี่ยปรับให้ขยับนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยอย่างนี้อันนี้คือผมเอาเข้าล็อกหนึ่งแล้วแต่ถ้าที่ผมดูเมื่อกี้ผมจะลองปรับสัก2 ล็อกนะฮะอย่างนี้เมื่อผมปรับแล้วนะครับคุณต้องใจเย็นนะครับอย่าปรับไปทีละเยอะๆเพราะถ้าปรับข้ามไปเยอะๆคุณจะได้ค่าความละเอียดที่มันเดี๋ยวมากไปเดี๋ยวน้อยไปนะครับเนี่ยเมื่อปรับ2 สเต็ปนี้ผมก็จะเปิดเครื่องนิดนึงเพื่อเอาของเก่าที่มันค้างอยู่บริเวณปากเนี่ยออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้วผมก็จะดึงออกมาก่อนนะนี่ตามภาษาคนประหยัดผมก็จะเก็บไว้ชงกินเองนะครับนะอย่างเงี้ยนะของมีค่าอย่าทิ้งนะครับเปิดลองผมขอเคาะกาอันเก่าทิ้งก่อนดูนะครับผมอยากให้ทุกท่านดูความละเอียดที่เมื่อกี้เราปรับไป2 แกรกเนี่ยผมเชื่อว่ากล้องผมท่านสามารถดูแล้วเห็นว่าละเอียดขึ้นแน่ๆนะครับท่านลองดูนะครับแล้วก็จะบดออกมาลงทดสอบเหมือนเดิมเลยนะครับลงทดสอบเหมือนเดิมสายเต็มมาตรฐานกดให้แน่นนะครับก็ใส่ก้านชงเข้าไปอย่างนี้นะครับผงกาแฟดูสิว่าลักษณะการไหลของน้ำกาแฟที่ออกมานี้ช้าลงไปไหมเห็นไหมครับความหนืดนะครับสีก็จะเข้มขึ้นนะครับสีก็จะเข้มขึ้นครีม่าก็จะหนาขึ้นกว่าเดิมนี่คือเกณฑ์ที่เราจะได้คุณภาพของกาแฟที่เข้มข้นขึ้นแต่ว่าถ้าดูจากเวลาแล้วนะครับมันก็ยังเร็วกว่า25 วินาทีไปค่อนข้างแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเกณฑ์นี้เนี่ยผมจะปรับขึ้นมาอีก1 สเต็ปลองดูนะครับปรับขึ้นอีกนิดหนึ่งเหมือนเดิมพอปรับแล้วก็บดปลายทางตรงนี้เอาออกมาก่อนนะครับเราจะเทสให้เป็นที่นะโอ้สักพักนึงดูสิแม่กาแฟจะหมดแล้ว
นะครับ เราก็จะเอามาลองชงทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะว่าเกณฑ์ความละเอียดขนาดนี้มันผ่านได้ไหมนะเดี๋ยวผมขอปัดนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่อยากให้ท่านดูนะครับเห็นความละเอียดเพิ่มมากขึ้นไหมครับนะฮะมั่นใจว่าเห็นแน่นอนนะความละเอียดจับดูก็จะรู้สึกเนียนขึ้นมาแยะเลยนะฮะแล้วก็จะดูซิว่าผงกาแฟพอหรือยังพยายามฝึกให้เป็นนิสัยนะครับคุณจะใช้กาแฟมากแค่ไหนคุณก็บดแค่นั้นอย่าให้มันเหลือทิ้งเอาไว้นะครับถ้าเหลือทิ้งเอาไว้มากเนี่ยทำให้กาแฟเสื่อมคุณภาพนะครับเวลาชงกินแล้วจะไม่อร่อยไม่หอมมากเท่าที่ควรนะครับบดครั้งหนึ่งเนี่ยอย่าให้เกิน2 ชั่วโมงนะครับชั่วโมงเดียวก็ไม่ดีแล้วแหละนะเอาเป็นว่าเอาง่ายๆเอาให้หมดเป็นครั้งๆไปนะครับดูนะครับเราจะดูว่าความละเอียดครั้งนี้เป็นยังไงนะฮะช้านะครับเห็นเลยนะครับสีเข้มขึ้นเยอะเลยนะครับไหลช้าลงเส้นเนียนมากขึ้นเหนียวหนืดนะครับถ้าเรานับโดยประมาณเนี่ยแน่นอนช็อตนี้ใกล้เคียงกับ25 บวกลบ 2 วินาทีมากที่สุดครีม่าหนามากนะครับครีม่าหนามากตัวครีม่าเนี่ยจะเป็นตัวฟ้องเราว่าคุณบดกาแฟได้ละเอียดเพียงพอหรือยังกาแฟที่คุณชงมานี้เนี่ยมันคั่วมานานหรือยังกาแฟปกติเนี่ยการคั่วเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้เกิน3 อาทิตย์นะครับถ้ากาแฟคั่วมานานมากเป็นเดือนเนี่ยนะครับครีม่ามันก็จะน้อยลงนะครับตรงนี้ครับคือทริคง่ายๆที่คุณจะสามารถทำกาแฟได้อร่อยถ้าคุณปรับความละเอียดไม่เป็นนะครับ perfect shot ไม่ได้ไม่ต้องไปคิดถึงความอร่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบาริสต้าที่ดีทุกเช้าของวันเมื่อคุณได้ชงกาแฟแก้วแรกจะต้องดูสังเกตว่าน้ำกาแฟมันไหลเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับไม่ต้องไปคิดหรอกครับว่าใครจะมาปรับหรือไม่ปรับให้ดูซะก่อนนะครับสำหรับกาแฟก่อนที่จะชงขายฝากเอาไว้สั้นๆแค่นี้นะครับสำหรับท่านที่จะชงทานที่บ้านนะครับนะฮะท่านยังสามารถนะครับมาปรับวิธีการที่จะบดให้ละเอียดมากน้อยตามที่ท่านต้องการสมมุติว่ายกตัวอย่างผมเองนะครับผมเองถ้าวันไหนผมจะดื่มเป็นเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่หรือลาเต้มอคค่าผมจะปรับความละเอียดในโปรไฟล์ที่ละเอียดสุดนะฮะก็คือเป็นเอสเปรสโซ่เพอร์เฟคช็อตเลยนะเพราะถึงจะทำกาแฟพวกนี้ได้อร่อยแต่ถ้าวันไหนผมอยากจะดื่มเป็นอเมริกาโน่หรือกาแฟดำเบาๆเนี่ยนะผมก็เลือกที่จะปรับความละเอียดให้หยาบขึ้นนะคือปรับผงกาแฟให้มันหยาบขึ้นประมาณสัก4 สเต็ปเพื่อให้เวลาชงแล้วเนี่ยน้ำกาแฟมันจะไหลเร็วขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะได้กาแฟที่ค่อนข้างถูกใจเรามากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าสไตล์ใครสไตล์มันนะครับคุณอาจจะชอบเข้มๆแล้วไปผ่าน้ำนะก็ได้แต่ผมไม่ชอบผมชอบที่จะให้มันไหลเร็วขึ้นมานิดนึงแล้วก็ปล่อยน้ำแบบลากยาวนะฮะถึงจะได้กาแฟดำหรืออเมริกาโน่ที่ละมุนละไมกว่านะครับเนี่ยนะครับคือเทคนิคของการปรับความละเอียดให้ได้กาแฟรสชาติที่เราต้องการนะครับท่านต้องการสอบถามอะไรสามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยจะพยายามหาคอนเทนต์คอนเซ็ปต์เกี่ยวกับเรื่องกาแฟเนี่ยมาแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาเข้ามารับชมขอบคุณครับ